แต่ละคนนะมันก็มีปัญหากันทุกคนแหละชีวิตกับปัญหามันเป็นของคู่กัน บางคนปัญหาพื้นฐานเลยไม่มีอยู่ไม่มีกินอะไรสุขภาพไม่ดีช่วงนี้ก็เลยมีความทุกข์กันเยอะลำบากนะอดอยากกันงานการทำได้ไม่เต็มที่บ้านเมืองก็เงียบเงียบที่เคยมีคนทุกข์พล่านก็เงียบไปหมดแล้วทำมาหากินลำบากนะมันเป็นปัญหาที่จรมาเป็นคราวๆปัญหาประจำที่ทุกคนต้องเจอเรื่องความแก่ความเจ็บความตายอะไรปัญหาที่มาเป็นคราวๆอย่างคราวนี้เกิดโรคระบาดทำมาหากินไม่สะดวกชีวิตไม่เหมือนเดิมนานๆมีทีหนึ่งปัญหาแบบนี้ปัญหาอื่นๆก็เป็นความทุกข์ที่จรมาเป็นคราวๆอย่างอกหักอะไรเงี้ยตกงานเป็นปัญหาที่เกิดเป็นครั้งคราวส่วนปัญหาประจำชีวิตนั้นคือความแก่ความเจ็บความตายนะเป็นของประจำปัญหาอีกส่วนหนึ่งก็ปัญหาที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยเรื่องของธาตุของขันธ์แต่ละคนก็เจอปัญหาอันโน้นอันนี้ตลอดชีวิตนะไม่เคยว่างจากปัญหาเลยที่คนที่เรารักก็ตายช่วงนี้มีคนตายเรื่อยๆนะที่มาบอกหลวงพ่อได้ยินว่าคนนั้นตายคนนี้ตายแต่พวกนี้ไม่ได้เป็นโควิดตายแล้วมันตายเองไม่สบายโรคโน้นโรคนี้บางคนอายุไม่มากอายุยังไม่มากก็ตายแล้วคนก็มีโรคเรื้อรังประจำตัวรักษาไม่หายนี่หันมองไปรอบๆตัวนะคนในโลกเต็มไปด้วยปัญหามันเต็มไปด้วยความทุกข์ปัญหากับความทุกข์มันไม่เหมือนกันชีวิตเราไม่เคยว่างเว้นจากปัญหาหรอกอย่างบางคนมีปัญหาไม่มีจะกินบางคนมีปัญหาไม่รู้จะกินอะไรดีมีให้เลือกเยอะก็เป็นปัญหาอีกชีวิตกับปัญหาเป็นของคู่กันแต่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าชีวิตมีปัญหาแต่ไม่ทุกข์สามารถทำได้สามารถฝึกได้เวลาเนี้ยธรรมะของพระพุทธเจ้านะจะมีประโยชน์ที่สุดเลยเพราะคนจำนวนมากชีวิตกำลังมีปัญหาอยู่ถ้าเราสังเกตให้ดีเวลาปัญหาเกิดขึ้นจะไปเกิดขึ้นในร่างกายหรือเกิดขึ้นทางความรู้สึกนึกคิดจิตใจอะไรก็ตามนะถ้ามันมีความอยากให้ไม่มีปัญหาถ้าความอยากเกิดขึ้นเมื่อไหร่ความทุกข์จะเกิดขึ้นเมื่อนั้นส่วนปัญหาต่างๆที่หมุนเวียนเข้ามาในชีวิตเรานั่นเป็นเรื่องของกรรม
มีกรรมอย่างนี้ก็มีปัญหาอย่างนี้เข้ามาแต่จิตที่ฝึกดีนะก็สามารถเผชิญปัญหาโดยที่ไม่ทุกข์ได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าช่วยเราตรงนี้แหละงั้นอาศัยช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังมีปัญหาเนี่ยวิกฤตอยู่นะบ้านเมืองกำลังมีวิกฤตเรื่องโควิดอะไรนะอาศัยช่วงเวลานี้แหละมาพัฒนาใจของตัวเองถ้าเราศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะรู้ความทุกข์มันเกิดจากความอยากมีความอยากเมื่อไหร่ก็มีความทุกข์เมื่อนั้นอย่างชีวิตเราเผชิญปัญหาเนี่ยสมมติเกิดแก่เกิดเจ็บเกิดจะตายละพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากคนที่รักต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจอย่างขนาดนี้เราเจอโควิดเป็นสิ่งที่ไม่ชอบใจสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นใจเราไม่อยากได้อยากให้มันจบเร็วๆตรงที่ใจเรามีความอยากเกิดขึ้นความทุกข์มันจะมาสู่ใจในความเป็นจริงแล้วปัญหาทั้งหลายในโลกเนี่ยมันกระทบได้แค่ร่างกายเราเท่านั้นแต่มันจะกลายมาเป็นความทุกข์ที่เข้าถึงใจเพราะเราไม่มีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองใจของตัวเองวิธีการนะเรารู้แล้วว่าตัณหาความอยากเนี่ยทำให้ใจเราเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นอยากจะพ้นทุกข์ก็ต้องพ้นจากตัณหาให้ได้ตัณหาคือความอยากอยากอะไรอยากให้มีความสุขนะที่ยังไม่มีอยากให้มันมีขึ้นมาความสุขมันมีแล้วก็อยากให้มันอยู่ถาวรอยากให้ความทุกข์ไม่เกิดอยากให้ความทุกข์ที่เกิดแล้วมันดับไปหมดไปสิ้นไปอย่างรวดเร็วความอยากมีมากมายแต่สรุปย่อลงมาก็เหลือนิดเดียวคืออยากมีความสุขอยากจะไม่ทุกข์ความอยากห้ามได้ไหมจิตจะอยากห้ามไม่ได้แต่เราสามารถศึกษาให้ลึกซึ้งลงไปได้อีกความอยากมันเกิดได้เพราะความไม่รู้ความจริงของชีวิตไม่รู้ความจริงของโลกสิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือรูปนามกายใจเรานี่เองรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะรวมกันเข้ามาเราเรียกว่าโลกโลกก็คือรูปนามเพราะเราไม่รู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมเราก็เกิดความอยากให้รูปธรรมอยากให้นามธรรมมีแต่ความสุขอยากให้รูปธรรมอยากให้นามธรรมไม่มีความทุกข์พอมีความอยากเกิดขึ้นนะใจมันจะเครียดขึ้นทันทีเลยเราไปสังเกตดูว่าจริงไม่จริงนะง่ายๆเลยทุกครั้งที่ใจเรามีความอยากเกิดขึ้นไปดูสิว่าใจเราสุขหรือใจเราทุกข์คนที่สติสมาธิปัญญาไม่พอก็จะเห็นว่าเวลามีความอยากเกิดขึ้นนะยังไม่ทุกข์ต้องไม่สมอยากถึงจะทุกข์ถ้าสมอยากแล้วไม่ทุกข์อันนี้มองช้าไปนะในความเป็นจริงแล้วทันทีที่ใจเราอยากใจมันจะเกิดความเครียดขึ้นทันทีเลยมันทุกข์ทันทีที่อยากจะสมอยากหรือไม่สมอยากก็ทุกข์ถ้าสมอยากก็สบายใจไปช่วงหนึ่งนะแต่ตอนที่อยากนะมันทุกข์เรียบร้อยไปแล้วอย่างซื้อลอตเตอรี่นะซื้อลอตเตอรี่สักใบนึงลอตเตอรี่ยังไม่ออกยังไม่ประกาศออกรางวัลอยากถูกตรงที่ใจอยากถูกนะใจก็ทุกข์ละนี่พอถูก
ใช่ไหมเรารู้สึกไม่เห็นจะทุกข์เลยดีใจมีความสุขมีใจดีใจเดี๋ยวเดียวเองนะเดี๋ยวความทุกข์อันอื่นก็เข้ามาแทนถ้าไม่ถูกก็ย่ำแย่นะคร่ำครวญวันที่หวยออกเราจะสังเกตว่ามันจะมีคนที่ดีใจอยู่สัก1%, 2%นะมีคนที่มาบ่นว่าไม่มีอะไรจะกินเยอะมากเลยก็เอาเงินไปซื้อหวยหมดนะก็อยากพออยากแล้วไม่สมอยากเลยยิ่งทุกข์ยาวนานเลยแต่ความจริงมันทุกข์ตั้งแต่เริ่มอยากนี่พอทุกข์ตรงที่เริ่มอยากขึ้นมาแล้วมันสมอยากขึ้นมาก็รู้สึกมีความสุขหน่อยมันเป็นรางวัลที่มารเอามาล่อเราเวลาเราสนองความอยากได้เนี่ยมารจะโยนความสุขให้เรานิดๆหน่อยๆมันเหมือนคนฝึกหมาเวลาหมาเชื่อฟังคำสั่งก็โยนอาหารหมาให้1 ชิ้นหมาก็ดีใจดีใจเสร็จแล้วคำสั่งใหม่มันก็มาทันทีเลยถ้าเป็นเราปฏิบัติเราก็จะรู้เลยว่าทันทีที่สนองความอยากเรื่องหนึ่งนะความอยากอันใหม่ก็มาทันทีเลยงั้นในตัวตัณหานะมันเป็นเจ้านายที่ลึกลับที่บงการชีวิตของเราตลอดเวลามันเหมือนคนฝึกหมาหรือฝึกสัตว์ไปเล่นละครนะเวลาเราตอบสนองมันได้นะมันก็โยนเศษเนื้อมาให้เราชิ้นหนึ่งแล้วมันก็สั่งงานใหม่ทันทีเลยให้ไปทำอันนี้ต่อถ้าเราไม่ทำตามที่มันสั่งมันก็ลงโทษคือเวลาเกิดความอยากขึ้นมาแล้วสนองไม่ได้รู้สึกทุกข์เยอะเลยอันนี้เป็นทุกข์ที่ตัณหามันลงโทษเราตัณหามันเป็นนายทาสนะเป็นเจ้านายที่ฉลาดแหลมคมที่สุดเลยมันปกครองมันกดขี่พวกเราโดยเราไม่รู้ตัวว่าเราถูกตัณหาเนี่ยปกครองถูกตัณหากดขี่เราไม่รู้สึกเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นตัวของตัวเองไม่มีใครมาสั่งเราได้เลยกูใหญ่กูแน่กูหนึ่งอยู่เสมอเลยนะความจริงแล้วถูกตัณหาเนี่ยสั่งให้ทำโน่นสั่งให้ทำนี่ตลอดเวลาความอยากมันมี6 แบบอยากเห็นรูปนะอยากเห็นรูปสวยๆรูปที่ถูกใจอยากไม่เห็นรูปอันเนี้ยมันอยากได้มาบ้างอยากให้สิ่งรูปสวยๆนั้นคงอยู่นานๆบ้างอยากให้รูปที่ไม่พอใจหมดไปสิ้นไปเร็วๆบ้างเนี่ยความอยากชนิดที่1คือความอยากเกี่ยวกับรูปนะแยกย่อยออกไปได้3 แบบอยากได้รูปอย่างนี้อยากเห็นรูปอย่างนี้อยากให้รูปที่ดีเนี่ยคงอยู่นานๆอยากให้รูปที่ไม่ดีเนี่ยหมดไปสิ้นไปอย่างเราเห็นหน้าคนที่เราเกลียดนะเห็นศัตรูนะอยากให้มันคนนี้มันหมดไปสิ้นไปรูปอย่างนี้ไม่อยากได้ตัณหาตัวที่2คือความอยากในเสียงมันมี6 ตัวตัณหาอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทางกายในธรรมารมณ์ที่ถูกถูกใจนะมันอยากได้นี่ตอนที่ความอยากมันเกิดนะมันเกิดตามหลังการกระทบอารมณ์มาตาเห็นรูปนะเห็นรูปแล้วโอ้ไม่ใช่รูปที่เราอยากได้ก็เกิดอยากให้รูปที่พอใจมันเกิดขึ้นอยากให้เสียงที่พอใจมันเกิดขึ้นอยากให้กลิ่นที่พอใจมันเกิดขึ้นอันนี้เรียกว่ากามตัณหานะพอสิ่งที่พอใจเกิดขึ้นแล้วอยากให้มันอยู่นานๆนี่เรียกว่าภาวะตัณหานี่กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่ไม่พอใจก็อยากให้มันหมดไปสิ้นไปนะงั้นเวลาเราจะเรียนรู้ถึงความอยากเนี่ยสังเกตให้ดีความอยากมันอาศัยการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ6 ช่องแต่ละช่องเนี่ยเกิดความอยากได้3 แบบ
อยากให้มีนะอยากให้เป็นอยู่นานๆอยากให้หมดไปสิ้นไปก็เลยเป็น3แต่ละช่องมี3รวมแล้วก็มีตัณหา18ตัวที่เราจะเรียนด้วยตัวเองทำความรู้จักมันไปฟังนี้ว่าเยอะอย่าตกใจถึงมันจะมี18ตัวแต่มันก็เกิดทีละตัวตัวไหนกำลังเกิดอยู่รู้ทันตัวนั้นไม่ต้องไปแสวงหาว่าจะเอาตัวโน้นจะเอาตัวนี้นะตาเราเห็นรูปหูเราได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดนึกปรุงแต่งเราเลือกไม่ได้กระทบมันก็กระทบทีละช่องพอกระทบแล้วเวลาตัณหาเกิดแต่ละช่องมีตัณหาได้3ตัวมันก็เกิดทีละตัวนี่เราก็รู้ตัวที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่เนี่ยอย่างเรานั่งอยู่เราคิดถึงสาวสวยนะไปดูข่าวเขาประกวดนางงามจักรวาลนะประเทศโน้นประเทศนี้นะใจเราคิดถึงนะเนี่ยเป็นธรรมารมณ์ใจมันคิดนะอยากเห็นตัวเป็นๆนะอยากเห็นนางงามตัวเป็นๆอะไรเงี้ยเนี่ยของยังไม่มีอยากให้มีนะแล้วเกิดเขามาเยี่ยมเมืองไทยไปตามดูไปเห็นเขาอยากให้อยู่นานๆนะอยากดูนานๆมาอยู่บ้านเราได้ไหมจะได้ดูทั้งวันอะไรเงี้ยนะนี่อยากให้มันคงอยู่นะหรืออยากดูของสวยของงามไปเจอของไม่สวยไม่งามนะเมื่อไหร่มันจะไปสักทีไม่เห็นมันจะเข้าท่าเนี่ยมันเกิดทีละอย่างนะเกิดอยากมีนะเกิดอยากให้มันเป็นอยู่เกิดอยากให้มันหมดไปแล้วก็เกิดทีละช่องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเกิดทีละอย่างเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราภาวนาวิธีเรียนรู้มันง่ายๆไม่ต้องตกใจว่ามีตั้ง18ตัว18ตัวเนี่ยพูดแบบย่อๆนะคนโบราณนะเขาแยกเอาไว้กิเลส1,500ตัณหา108ตั้ง108ตัวนะเราไม่ต้องเรียนเยอะขนาดนั้นนะเราเรียน3ตัวก็พอมันอยากได้มารู้สึกมันอยากให้คงอยู่รู้สึกมันอยากให้หมดไปสิ้นไปรู้สึกเคยรู้อยู่แค่นี้ก็พอละนะมันจะอยากได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์หรืออะไรก็ตามเถอะนะแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นนะตาเห็นรูปปุ๊บนะอยากให้รูปนี้หายไปเร็วๆมันรูปที่ไม่สวยไม่งามอย่างเห็นขี้หมาอะไรนะจะเดินถนนเดินดีๆนะที่สวยที่งามอะไรเงี้ยอยู่ๆเจอกองขี้หมาอยู่อะไรนะใจไม่ชอบนะเวลาใจเราไม่ชอบนะขี้หมามันหายไปไหมไม่หายแต่ใจเราทุกข์โดยเปล่าประโยชน์แล้วนะงั้นเราสังเกตที่ใจของเรานะใจเราอยากได้เรารู้ทันใจเราอยากให้สิ่งนี้คงอยู่เรารู้ทันใจอยากให้สิ่งนี้หายไปเรารู้ทันอย่างขณะนี้มีสถานการณ์โควิดนะระบาดใช่ไหมเราอยากให้มันมีไหมเราไม่อยากได้เราอยากให้มันหมดไปสิ้นไปต่างหากดูยากไหมที่จะรู้ว่าใจเราตอนนี้อยากให้โรคระบาดนี้มันหมดไปสิ้นไปสักทีไม่เห็นจะยากเลยถ้าสนใจที่จะดูเนี่ยคอยรู้อย่างนี้นะรู้ปัจจุบันไปเรื่อยๆความจริงอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นนะความจริงไม่อยู่ในความคิดเฉยๆหรอกงั้นเราคอยรู้ทันนะมีปัจจุบันอย่างมีโรคระบาดถ้าคิดถึงโรคระบาดเนี่ยใจเราไม่ชอบใจเราอยากให้มันหมดไปสิ้นไปนี่เรียกว่าวิภวะตัณหาอยากให้มันหมดไปพบอันนี้พบอันนี้ไม่ดีพบของการติดโควิดนะในบางช่วงใช่ไหมเราไปฟังเพลงแหมเพราะจังเลยรู้สึกเพลงนี้สั้นจังเลยทำไมน่าจะยาวๆกว่านี้คอนเสิร์ตนี้น่าจะยาวๆกว่านี้เนี่ยอยากให้มันยืดเยื้ออยากให้มันยาวนานเนี่ยเรียกว่าภาวะตัณหาอยากให้มันคงอยู่นานๆเป็นภาวะตัณหาหรือเราอยากดูคอนเสิร์ตมีข่าวว่ามันจะมีคอนเสิร์ตเมื่อนั้นเมื่อนี้นะ
มันยังไม่มีอยากให้มันมีเร็วๆเนี่ยของที่ยังไม่มีอยากให้มีก็นี่เรียกว่ากามตัณหาอยากจะได้ฟังอันเนี้ยเร็วๆนะตอนฟังแหมคอนเสิร์ตนี้จัดดีอยากให้มันเล่นยาวๆนะพอไปฟังจริงไม่ได้เรื่องเลยนะอยากให้มันจบเร็วๆเนี่ยความอยากมันก็แค่เนี้ยจะยากอะไรในการที่จะเรียนรู้ตัวเองพอความอยากอะไรเกิดขึ้นสังเกตเพิ่มอีกนิดเดียวเวลาความอยากเกิดขึ้นมันสุขหรือมันทุกข์นะสังเกตตัวเองบ่อยๆต่อไปมันจะรู้เลยความอยากเกิดขึ้นเมื่อไหร่ความทุกข์เกิดขึ้นเมื่อนั้นความอยากนั้นเป็นความปรุงแต่งของจิตเราเองจิตมันปรุงไปด้วยความไม่ฉลาดด้วยความโง่หรือตัวอวิชชานั่นเองเราไม่รู้ความจริงของโลกไม่รู้ความจริงของชีวิตไม่รู้ความจริงของกายของใจเราก็มีความอยากนานาชนิดเกิดขึ้นนะพอมีความอยากเกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นนั้นเรียนรู้อยู่แค่นี้แหละนะซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆต่อไปจิตเนี่ยค่อยๆฉลาดขึ้นเวลาความอยากเกิดปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยจิตก็ไม่ถูกความอยากครอบงำนะแป๊บเดียวมันก็ดับไปละตัณหาหรือตัวความอยากไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเปลี่ยนสถานะจากพระโพธิสัตว์สิทธัตถะมาเป็นพระพุทธเจ้านะตรงนั้นนะสิ่งแรกที่ท่านอุทานขึ้นมานะท่านอุทานทักตัณหานะตัณหาเป็นนายช่างผู้สร้างเรือนเรือนนี้ก็คือภพนั่นเองตัณหานะพาเราสร้างภพสร้างชาติมาตั้งเนิ่นนานนะบอกเรารู้จักเจ้าแล้วนะต่อไปนี้เจ้าสร้างภพให้เราสร้างเรือนให้เราอีกไม่ได้แล้วนะเนี่ยตัณหามันเรื่องใหญ่นะตอนตรัสรู้เนี่ยพระพุทธเจ้าทักทายตัณหาเลยนะประเภทบ๊ายบายต่อไปนี้แกมาหลอกฉันไม่ได้อีกแล้วนะจิตท่านพ้นจากตัณหาจิตท่านถึงพระนิพพานเพราะฉะนั้นการที่เราจะคอยรู้ตัณหาที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเรานะไม่ใช่เรื่องกระจอกงอกง่อยนะเพราะตัณหาเนี่ยเป็นเจ้านายที่ท่านพุทธเจ้าท่านอุทานนะตัณหาเป็นนายช่างผู้สร้างภพสร้างเรือนตอนนี้มันสร้างเรือนให้เราใหม่ไม่ได้แล้วเรือนเก่าคือภพที่เคยมีเคยเป็นอยู่ก็ถูกทำลายไปแล้วถูกปล่อยวางไปแล้วแล้วท่านเข้าถึงความเป็นอิสระจากตัณหาเพราะงั้นพวกเราตราบใดที่ยังไม่เป็นอิสระจากตัณหาเราก็ต้องทุกข์ไปก่อนเนี่ยค่อยๆสังเกตไปความอยากเกิดแล้วมันก็ทุกข์นะดูไปความอยากนั้นเป็นความไร้เดียงสาของจิตไปสังเกตดูสิสิ่งที่อยากนั้นล้วนจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทั้งนั้นแหละถ้ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แน่นอนจะไม่อยากนะเพราะมันเฉยๆไม่จำเป็นต้องอยากไอ้ของที่อยากนะล้วนจะเป็นของที่เป็นไปไม่ได้อยากไม่แก่นี่เป็นได้ไหมนะเกิดวันหนึ่งก็แก่วันหนึ่งแหละอยากไม่เจ็บเป็นได้ไหมอยากไม่ตายเป็นได้ไหมนะอยากเจอแต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่ดีๆเป็นได้ไหมอยากให้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่ดีๆนะอยู่กับเราตลอดไปเป็นได้ไหมนะนี่มันล้วนแต่ของเป็นไปไม่ได้อยากให้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ไม่ดีมันจบไปทันทีทันใดอย่างอยากให้โควิดมันหมดไปจากโลกในทันทีทันใดมันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นความอยากทั้งหลายนะมันเป็นความไร้เดียงสามันอยากในสิ่งซึ่งไม่มีจริงอ่ะถ้าของที่มันมีจริงจะไม่อยากอย่างสมมติว่าเราไปจีบสาวคนหนึ่งนะสำเร็จแล้วมาแต่งงานมาอยู่ในบ้านเรานะเราจะอยากจีบอีกไหมก็ไม่อยากแล้วเฉยๆแล้วเขาเรียกหมูในอวยนะเฉยๆแล้วอยู่กันไปงั้นแหละจนกระทั่งเคยชินถึงขนาดวันนี้ภรรยาไปทำผมใหม่ยังไม่รู้เลยนะมองไม่เห็นนะนี่มันเคยชินมันก็ไม่มีความอยากนะมันยอมรับแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละนะ
งั้นของที่เราอยากเนี่ยล้วนแต่ของที่มันไม่มีของที่มันไม่เป็นอยากได้ของที่ไม่มีไม่เป็นนะมันก็ทุกข์แน่นอนนะงั้นถ้ามันมีมันเป็นแล้วมันก็ไม่อยากอย่างเรารู้ความจริงของกายนะกายเนี่ยมันมีความจริงว่าไงกายนี้มันต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายนี่ความจริงถ้าเรารู้ความจริงของร่างกายแล้วเราก็จะหมดความอยากที่จะให้กายเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดกาลนะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอะไรเงี้ยความอยากอันนี้ไม่เกิดเราก็ไม่มีความทุกข์แก่ขึ้นมาก็ไม่ทุกข์นะมันไม่ใช่เราแก่ร่างกายมันแก่เป็นธรรมชาติเจ็บขึ้นมาก็ไม่ทุกข์ร่างกายมันเจ็บไม่ใช่เราเจ็บนะมันจะตายร่างกายมันจะตายไม่ใช่เราตายเป็นธรรมชาติมันเป็นของโลกไม่ใช่ของเราเนี่ยพอใจมันมีความฉลาดนะมันรู้ความจริงของกายรู้ความจริงของใจได้ตัณหาจะไม่เกิดที่มันเกิดเพราะว่าเราไม่รู้ความจริงพอไม่รู้ความจริงเราก็อยากได้สิ่งซึ่งไม่มีจริงอยากสาวตลอดอยากสวยตลอดอยากรวยตลอดอะไรเงี้ยคำว่าตลอดในโลกนี้ไม่มีนะธรรมะประจำโลกนะเรียกโลกธรรม8ประการมีผลประโยชน์ก็เสื่อมจากผลประโยชน์โบราณเรียกมีลาภเสื่อมลาภเดี๋ยวนี้ได้ยินว่ามีลาภเสื่อมลาภมีลาภหมูหรือลาภอะไรนะที่จริงคือได้ผลประโยชน์มาก็เสียผลประโยชน์ไปได้เป็นของประจำกันมีได้ก็มีเสียนะมียศมีตำแหน่งใช่ไหมถึงวันหนึ่งยศตำแหน่งก็หมดไปสิ้นไปนะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะมีนินทาแล้วก็มีสรรเสริญเป็นของประจำโลกในโลกนี้ไม่มีใครหรอกที่ได้รับคำสรรเสริญอย่างเดียวนะคนที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะทุกคนถูกหมดไม่ว่าจะดีแค่ไหนมันก็มีคนนินทาได้อย่างสมมติเรารักษาศีลอย่างดีเลยนะเราดูแล้วอย่างนี้ดีรักษาศีลมันก็มีคนนินทาเราจนได้แหละนี่มันแกล้งรักษามันเอาหน้ามันหลอกลวงประชาชนทำเป็นถือศีลอะไรเงี้ยหาเรื่องว่าจนได้อะนะเพราะฉะนั้นสมมติสวยเราสวยมากนะคนมันก็หาเรื่องติได้นะตาซ้ายโตกว่าตาขวานิดนึงอะไรเงี้ยหาเรื่องนินทาจนได้แหละดีเกินไปมันก็นินทานะเลวมันก็นินทามันก็เรื่องปกติคนดีๆก็โดนนินทาพระพุทธเจ้ายังโดนนินทาเลยนับภาษาอะไรกับเราจะไม่โดนเนี่ยธรรมะของโลกนะมีลาภเสื่อมลาภหรือได้รับผลประโยชน์กับการเสียผลประโยชน์นี่เป็นของคู่กันนะมียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีวันหนึ่งมันก็หมดไปสิ้นไปอย่างเคยเป็นนายกเห็นไหมอีกวันหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นนายกละมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทาก็มีสรรเสริญเป็นของคู่กันมีสุขมีทุกข์เป็นของคู่กันเพราะฉะนั้นธรรมะประจำโลกเนี่ยไม่ใช่ธรรมะเดียวๆมันมีสองด้านที่อยู่คู่กันมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์เมื่อธรรมชาติของโลกธรรมะของประจำโลกมันเป็นอย่างนี้เราอยากให้มันไม่เป็นอย่างนี้มันจะทุกข์แต่ถ้าเราเข้าใจโลกนะมันต้องเป็นอย่างนี้แหละไอ้ความอยากมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ความจริงเราเข้าใจความจริงนะถ้าจะอยู่กับโลกธรรมะประจำโลกก็คือโลกธรรม8ข้อนะเราเข้าใจโลกธรรม8ข้อนะความทุกข์ก็จะหายไปจากใจเราเยอะแยะเลยถ้าเราจะอยากพ้นทุกข์อยากจะถึงพระนิพพานเราก็เข้าใจธรรมะที่ประณีตลึกซึ้งมากกว่าโลกธรรมอีกนะเราเข้าใจลึกซึ้งลงไปถึงรูปนามขันธ์ห้านี้ว่าเข้าใจความจริงของมันรูปมันเป็นยังไงความจริงของรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานามมีความจริงไหมมีความจริงของนามธรรมก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพอเรารู้ความจริงได้ใจเรายอมรับได้
รูปธรรมนามธรรมเนี่ยล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราก็ไม่ได้อยากให้มันเที่ยงเราก็ไม่ได้อยากให้มันมีแต่ความสุขเราไม่ได้อยากที่จะควบคุมบังคับมันเอาไว้ในตามใจเราได้ตลอดกาลความอยากก็ไม่เกิดความทุกข์ก็ไม่เกิดถ้าอยู่กับโลกก็เข้าใจโลกธรรมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญนะมีสุขมีทุกข์เข้าใจว่าโลกมันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคนมานินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีอะไรนะเราก็ไม่หวั่นไหวเฉยๆเขามีปากเนี่ยเขาก็พูดไปแต่ถ้าพูดมากนักนะก็แจ้งความดำเนินคดีไปทางโลกนะเพราะฉะนั้นอย่างยิ่งเป็นผู้บริหารบ้านเมืองอะไรเนี่ยนะเป็นนายกเป็นอะไรเนี่ยคนมันหาเรื่องด่าได้ตลอดนะมีแต่เรื่องว่าตลอดแล้วเขาจะไปชมอีกทีตอนหมดตำแหน่งไปแล้วมีนายกใหม่ที่เลวกว่านี้อย่างชัดเจนนะเขาจะคิดถึงโอ้ยสมัยนายกนั้นเขาดีนะอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นโลกนี้เป็นอย่างนี้แหละพอเราเข้าใจความจริงแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบใส่ร้ายป้ายสีอะไรนะเรื่องธรรมดาของโลกโลกมันเป็นอย่างนี้แหละใจก็ไม่กลุ้มใจนะทำมาหากินหรือทำงานของเราได้อย่างจิตใจมั่นคงไม่คลอนแคลนหมดกำลังใจอะไรเงี้ยคนถูกด่ามากๆวิจารณ์มากๆเลยหมดกำลังใจนะท้อแท้อะไรเงี้ยเนี่ยถ้าเข้าใจโลกนะเราก็อยู่กับโลกได้ใช่ไหมถ้าเข้าใจถึงรูปธรรมนามธรรมได้เราจะพ้นโลกได้ในธรรมะมันมีทั้งสองระดับนะระดับที่อยู่กับโลกก็เข้าใจความจริงของโลกนะคือโลกธรรมทั้งหลายถ้าระดับพ้นโลกนะมันเข้าใจความจริงของรูปธรรมนามธรรมนะพอเข้าใจตัวนี้แล้วมันก็จะพ้นโลกโลกุตระสิ่งที่เรียกว่าเหนือโลกพ้นโลกเรียกโลกุตระไม่ใช่ทุกคนจะไปโลกุตระในชีวิตนี้นะเราต้องสะสมบางคนเขาสะสมมามากพอแล้วเขาก็ถึงโลกุตระในชีวิตนี้ถ้าพวกเราส่วนมากอินทรีย์มันยังอ่อนเรารู้จักโลกให้ดีนะรู้จักโลกโลกธรรม8ประการนั่นแหละธรรมะประจำโลกไม่มีใครหนีพ้นเมื่อหนีมันไม่พ้นก็อยู่กับมันทำความเข้าใจมันเกิดขึ้นก็ไม่หลงยินดีมันไม่หลงยินร้ายโลกธรรม8มันมี4คู่ใช่ไหมมีได้รับผลประโยชน์กับเสียผลประโยชน์นะมันคู่กันงั้นถ้าเราเข้าใจความจริงของมันได้ผลประโยชน์มากนะก็ไม่หลงลำพองนะสักวันหนึ่งก็เสียได้ง่ายก็เสียง่ายนะยิ่งทุกวันนี้หากินกันแปลกๆนะเก่งกำไรตัวโน้นตัวนี้ซึ่งหลวงพ่อฟังแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้มันหากินอะไรกันแปลกๆนะบิตคอยอะไรก็ไม่รู้จักหรอกนะใช่ไหมเก่งโอ้ได้ถึงคราวเสียนะย่ำแย่อย่างหลวงพ่อรู้จักรุ่นโบราณนะรุ่นแฉลูกโซ่พอเสียถึงคราวเสียใช่ไหมโอดครวญทำไมรัฐบาลไม่ดูแลอ้าวตอนได้เงินไม่เห็นมาบอกรัฐบาลแล้วไม่ยอมเสียภาษีด้วยซ้ำไปพอตอนเสียเงินบอกให้รัฐบาลชดใช้อย่างนี้นะก็เพี้ยนแล้วล่ะพูดเอาแต่ได้ทุกวันนี้ก็คนอย่างนี้มันก็ยังมีเยอะแยะนะเวลาจะเสียภาษีแล้วไม่ยอมเสียเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอะไรเงี้ยเวลาจะเรียกร้องอะไรบอกนี่ภาษีฉันก็ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่หรอกว่าเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะก็โลกมันเป็นอย่างนี้แหละโลกมันก็ยุ่งของมันอย่างนี้แหละถ้าเข้าใจเราก็ไม่ทุกข์กับมันให้ทุกข์กับมันมีผลประโยชน์ก็โอเคช่วงนี้มีผลประโยชน์นะอย่าประมาทนะต้องมีชีวิตอย่างไม่ประมาทช่วงนี้สูญเสียอย่างทำธุรกิจอยู่เปิดอาบอบนวดอยู่เนี่ยตอนนี้ถูกสั่งปิดหมดเลยนะไม่ได้อาบอบนวดแล้วไม่มีผลประโยชน์นี่เสียผลประโยชน์เนี่ยก็ถือว่ามันธรรมดาเคยได้มันก็ต้องเสียได้ถ้าเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะเราจะสามารถอยู่กับโลกได้โดยที่ทุกข์น้อยๆนะแต่ไม่ถึงขนาดไม่ทุกข์เลยละธรรมะประจำโลกเนี่ยถ้าเราทำได้เราก็จะทุกข์น้อยๆแต่ถ้าเรารู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมเนี่ยถึงขีดสุดนะเราจะไม่ทุกข์เลยความทุกข์จะอยู่ที่ร่างกายเท่านั้นเข้ามาไม่ถึงจิตใจ
งั้นธรรมะมีหลายระดับนะธรรมะอยู่กับโลกเนี่ยทำให้เราทุกข์น้อยธรรมะฝ่ายโลกุตระเนี่ยทำให้เราพ้นทุกข์นี่คนส่วนใหญ่ยังต้องอยู่กับโลกก็เรียนรู้ความจริงของโลกไปนะ8 ประการ8 ประการเรียนรู้ไปว่าจริงไม่จริงมีสรรเสริญแล้วมีนินทาเป็นของคู่กันเป็นธรรมชาติจริงไม่จริงใช่ไหมชีวิตนี้มีสุขบ้างทุกข์บ้างจริงหรือไม่จริงลองไปดูมีใครไหมทุกข์ตลอดกาลไม่มีหรอกอย่างคนหนึ่งสมมตินะเขาเป็นมะเร็งนะมันเจ็บปวดมากเลยเขาบอกเจ็บตลอดเวลาถ้าสติเขาดีๆเขาจะเห็นนะไม่มีใครเจ็บตลอดเวลาหรอกนะบางขณะมันก็ไม่ได้คิดถึงความเจ็บปวดนะไปคิดถึงเรื่องอื่นปุ๊บเนี่ยความเจ็บปวดทางร่างกายมันไม่รู้สึกเลยนะเพราะฉะนั้นจริงๆกระทั่งความเจ็บปวดในร่างกายก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานี่ใจไม่ชอบอยากให้มันหมดไปสิ้นไปแต่เหตุของมันยังอยู่มันก็ยังต้องทุกข์อยู่ความอยากนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องไร้เดียงสาเนี่ยค่อยๆฝึกนะเรียนรู้ความจริงของโลกนะคือโลกธรรม8เราจะอยู่กับโลกแบบทุกข์น้อยๆเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจนะถึงวันหนึ่งจิตเราจะเข้าสู่โลกุตตรธรรมนะจิตมันจะพ้นทุกข์ทุกข์มันอยู่ได้แค่ร่างกายจิตมันไม่ทุกข์ไปด้วยหรอกวันนี้เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะ